BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รับโลกเดลี่ค่ะวันนี้ที่ต้องรู้วันนี้20กันยายน2564เช่นเคยนะคะอยู่กับดิฉันกรุณาบัวคำศรีและข่าวของเราในคืนนี้ค่ะเกิดวิกฤตการทูตต่อเนื่องหลังสหรัฐสหราชอาณาจักรและออสเตรเลียเปิดตัวเข้าตกลงออคุสความร่วมมือด้านความมั่นคงในอินโดแปซิฟิกฝรั่งเศสไม่พอใจบอกถูกหักหลังออสเตรเลียยกเลิกสัญญาสร้างเรือดำน้ำไปใช้ของสหรัฐแทนเรียกทูตประจำออสเตรเลียกลับประเทศส่วนออสเตรเลียบอกทำเพื่อความมั่นคงของชาติโรงเรียนในกรุงคาบูกลับมาเปิดอีกครั้งโดยไร้นักเรียนหญิงล่าสุดตาลิบันยังประกาศว่าจากนี้ผู้หญิงจะต้องอยู่แต่บ้านและงานที่พวกเธอเคยทำจะถูกแทนด้วยผู้ชายราชวิทยาภรณ์เริ่มโครงการวิจัยฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มในเด็ก 10-18 ปีวันแรกขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาอย.มีมติยังไม่อนุญาตขยายการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มในเด็ก 3 ปีขึ้นไปเนื่องจากข้อมูลความปลอดภัยยังไม่เพียงพอเริ่มกันด้วยประเด็นร้อนต่อเนื่องนะคะหลังจากที่สหรัฐสหราชอาณาจักรและออสเตรเลียได้มีการจับมือเรื่องความมั่นคงในอินโดแปซิฟิกที่เรียกว่าข้อตกลงออคุสนะคะโดยสาระสำคัญอันหนึ่งหลักๆก็คือการที่สหรัฐจะมีการสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ให้กับออสเตรเลียแล้วก็เป็นผลที่ทำให้ออสเตรเลียต้องไปฉีกสัญญาที่เคยทำไว้กับฝรั่งเศสในปี 2016 ที่จะให้ฝรั่งเศสสร้างเรือดำน้ำให้นะคะหลังจากเหตุการณ์วันนั้นเป็นต้นมาปรากฏว่าเกิดวิกฤตในหมู่ของพันธมิตรสหรัฐนะคะฝรั่งเศสไม่พอใจมีการเรียกทูตประจำออสเตรเลียกลับประเทศในขณะที่ออสเตรเลียก็ออกมาปกป้องตัวเองนะคะว่าที่ต้องเปลี่ยนสัญญายกเลิกสัญญาของฝรั่งเศสแล้วก็หันมาพึ่งสหรัฐแทนเนื่องจากเป็นกังวลเรื่องความมั่นคงของออสเตรเลียที่กำลังถูกคุกคามมากขึ้นเรื่อยๆจากจีนนะคะโดยฝรั่งเศสก็ไม่พอใจตั้งแต่วันแรกที่ข้อตกลงนี้ออกมาเมื่อวันพฤหัสบดีแล้วนะคะโดยประเด็นที่ไม่พอใจก็เป็นเรื่องของการเสียหน้าแล้วก็เสียผลประโยชน์เพราะว่าเมื่อปี 2016 ฝรั่งเศสได้ทำสัญญากับออสเตรเลียในการสร้างเรือดำน้ำมูลค่าถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเอาไว้นะคะก็เป็นจำนวนเงินมหาศาลแน่นอนเมื่อโดนยกเลิกสัญญาฝรั่งเศสก็ไม่พอใจวันศุกร์ที่ผ่านมารัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสฟลอเรนซ์ พาสลีย์ได้เปิดแถลงข่าวระบุนะคะว่าเหมือนถูกแทงจากพันธมิตรอย่างสหรัฐและออสเตรเลียแล้วก็หลังจากที่กลาโหมของฝรั่งเศสมาพูดแบบนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐต้องรีบบินไปพบปะกับฝรั่งเศสทันทีนะคะแอนโทนี บลิงเคนหลังจากพบปะกับตัวแทนฝรั่งเศสแล้วก็เปิดแถลงข่าวนะคะบอกว่าสหรัฐไม่เคยกีดกันพันธมิตรอย่างฝรั่งเศสในการเข้ามาร่วมในความร่วมมือความมั่นคงนี้แต่ว่าไม่พอนะคะฝรั่งเศสก็ยังไม่พอใจกับคำตอบของสหรัฐวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฝรั่งเศสตอบโต้กลับค่ะด้วยการเรียกทูตฝรั่งเศสประจำออสเตรเลียกลับประเทศซึ่งทูตฝรั่งเศสก็คือชองปีแอร์เตโบต้องเก็บข้าวของเดินทางกลับปารีสตามคำสั่งระหว่างที่ออกจากที่พักในกรุงแคนเบราของออสเตรเลียทางทูตก็หยุดให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่านี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ในทางการทูตของออสเตรเลียกับสหรัฐI'm so confident in the French, Australian-French corporations. I think this has been a huge mistake, a very, very bad handling of a partnership because it was not a contract, it was a partnership. A trust partnership that's supposed to be based on trust, mutual understanding, and also a partnership based, on sincerity. นี่น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสและออสเตรเลียเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ฝรั่งเศสเรียกทูตกับประเทศแบบนี้นะคะซึ่งก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้าที่ฝรั่งเศสจะเรียกทูตกับประเทศรัฐมนตรีฝรั่งเศสก็คือชองอีฟเลอเดรียงได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ฟรานซ์2ของฝรั่งเศสแล้วก็เป็นการให้สัมภาษณ์ที่แรงนะคะเพราะว่าใช้คำนี้ค่ะบอกว่าสหรัฐและออสเตรเลียตีสองหน้าโดยบอกว่าฝรั่งเศสได้รับแจ้งเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่สหรัฐสหราชอาณาจักรและออสเตรเลียจะลงนามในความร่วมมือออคุสและแน่นอนข้อตกลงระหว่าง3ประเทศนำมาสู่การฉีกสัญญาซื้อเรือดำน้ำของออสเตรเลียกับฝรั่งเศสและทั้งหมดทั้งปวงคือการกระทำที่ดูถูกฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก Il y a eu mensonge,
il y a eu duplicité, il y a eu rupture majeure de confiance, il y a eu mépris. Donc ça ne va pas entre nous, ça ne va pas du tout. Ça veut dire qu'il y a crise. Et à ce moment-là, il y a d'abord un aspect symbolique. C'est qu'on rappelle nos ambassadeurs pour essayer de comprendre, mais pour en même temps montrer à nos pays anciennement partenaires que nous avons un très fort mécontentement, qu'il y a vraiment une crise grave entre nous. ไม่เฉพาะความร้าวฉานระดับรัฐบาลนะคะถ้าไปถามคนฝรั่งเศสจำนวนมากบอกไม่พอใจนะคะบางคนบอกว่าการที่ออสเตรเลียฉีกสัญญาที่ทำไว้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้บางคนบอกว่าเป็นการหักหลังกันเพราะว่าการที่ฝรั่งเศสเรียกทูตกลับประเทศก็เป็นการตอบโต้ที่เหมาะสมแล้ว C'est exactement, c'est l'amitié gâchée et je comprends tout à fait que pour marquer le coup, on est rappelé pour l'instant nos ambassadeurs, mais j'espère qu'une solution raisonnable sera trouvée entre nos deux pays. Moi je trouve que c'est pas normal que lorsqu'on a signé un contrat, qu'on ne le respecte pas, qu'il du jour au lendemain on arrête un contrat qui représente pour la France quelque chose d'important, pour l'Australie aussi. Et donc dans les relations, je trouve tout à fait normal qu'ils aient rappelé les ambassadeurs, que la France ait rappelé ses ambassadeurs, parce que on peut pas faire tout et n'importe quoi. ออสเตรเลียว่าอย่างไรหลังจากที่ฝรั่งเศสเรียกทูตตัวเองกลับประเทศผู้นำของออสเตรเลียออกมาระบุนะคะว่ารู้สึกผิดหวังแต่เข้าใจว่าทำไมฝรั่งเศสต้องทำแบบนั้นแล้วก็ระบุด้วยว่าเข้าใจดีด้วยว่าฝรั่งเศสผิดหวังหลังจากที่ออสเตรเลียยกเลิกข้อตกลงสร้างเรือดำน้ำกับฝรั่งเศสอย่างไรก็ตามออสเตรเลียมีอำนาจอธิปไตยแล้วก็มีสิทธิ์ในการตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความมั่นคงของประเทศ That's what the decision was about. It was about protecting Australia's sovereign interests. And of course, it is a matter of great disappointment to the French government and to the Naval Group and those who are working on the project. So I understand their disappointment. But at the same time, Australia, like any sovereign nation, must always take decisions that are in our sovereign national defence interests. And that's what we've done on this circumstance. ต้องบอกนะคะว่าเป็นวิกฤตความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตรของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสออสเตรเลียนะคะเพราะว่านอกเหนือจากการที่ฝรั่งเศสเรียกทูตตัวเองกลับจากออสเตรเลียแล้วล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษได้มีการนัดประชุมกับรัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสแต่ว่าโดนฝรั่งเศสยกเลิกไปนะคะเพราะว่าฝรั่งเศสก็ไม่พอใจที่อังกฤษไปเข้ากับสหรัฐแล้วก็ออสเตรเลียเป็นความยุ่งเหยิงพัวพันกันในหมู่ของพันธมิตรดั้งเดิมที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมายาวนานนะคะทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตและความเป็นกังวลนะคะว่าถ้าเกิดมหาอำนาจอย่างสหรัฐสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสออสเตรเลียไม่ถูกกันแล้วเนี่ยจะเอาแรงที่ไหนไปต้านทานมหาอำนาจอย่างจีนนะคะซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยการจับมือกันก็เพื่อที่จะขานอำนาจกับจีนนั่นเองนะคะซึ่งท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นก็มีความพยายามที่จะเยียวยากันนะคะโดยมีรายงานว่าล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีของออสเตรเลียแล้วก็ผู้นำของออสเตรเลียจะเดินทางไปที่สหรัฐเพื่อจะหารือเรื่องนี้กับประธานาธิบดีโจไบเดนที่ทำเนียบขาวและเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทางโฆษกรัฐบาลฝรั่งเศสก็ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ BFM ว่าโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้โทรศัพท์มาขอให้ทางรัฐบาลฝรั่งเศสนัดหมายการพูดจาระหว่างเขากับผู้นำฝรั่งเศสก็คือประธานาธิบดีเอมูเอล มาครงโดยโฆษกรัฐบาลระบุนะคะว่าการพูดคุยระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศก็คือฝรั่งเศสและสหรัฐจะเกิดขึ้นในอีก 2-3 วันข้างหน้า Le président Biden a demandé à parler au président de la République et il y aura un échange téléphonique dans les tout prochains jours entre le président Macron et le président Biden pour avancer. Parce que ce qui se joue dans cette affaire, dans cette crise, vous l'avez dit, c'est un enjeu stratégique avant d'être un enjeu commercial. La question qui se joue ici, c'est celle des forces en présence, des équilibres dans la zone Indo-Pacifique. คำถามที่ใหญ่ที่สุดขณะนี้ก็คือว่าทำไมออสเตรเลียจึงกล้าหักกับฝรั่งเศสด้วยการยกเลิกแล้วก็ฉีกสัญญาการซื้อขายเรือดำน้ำที่ทำไว้แล้วก็หันไปซบสหรัฐแทนทั้งที่รู้ดีนะคะว่าการทำแบบนี้จะทำให้ฝรั่งเศสโกรธและไม่พอใจนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าศักยภาพของเรือดำน้ำที่ฝรั่งเศสจะสร้างให้เทียบไม่ได้กับสิ่งที่สหรัฐกำลังจะให้กับออสเตรเลียนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไปดูสัญญาที่ฝรั่งเศสและออสเตรเลียทำกันเมื่อหลายปีก่อนก็คือการสร้างเรือดำน้ำจำนวนทั้งหมด12ลำปรากฏว่าสิ่งที่ฝรั่งเศสจะสร้างให้เป็นเรือดำน้ำประเภทพลังงานดีเซลนะคะซึ่งศักยภาพเทียบไม่ได้กับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐ
ทำไมออสเตรเลียจึงต้องการเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ในขณะนี้นะคะเพราะว่ายุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของออสเตรเลียเปลี่ยนไปมากค่ะในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะว่าความสัมพันธ์กับจีนที่เปลี่ยนไปออสเตรเลียกับจีนเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีมาตลอดนะคะทำมาค้าขายกันมาเป็นร้อยปีแล้วโดยเฉพาะในช่วง40 ปีที่ผ่านมาหลังจากออสเตรเลียได้มีการไปตั้งสถานทูตในประเทศจีนนะคะการค้าขายก็ก้าวหน้ารุ่งเรืองมาโดยตลอดนะคะจีนคือผู้ซื้อสินค้ารายใหญ่ของออสเตรเลียโดยเฉพาะแร่เหล็กนะคะแร่เหล็กจากออสเตรเลียเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดจีนมากเพราะว่ามีคุณภาพสูงแล้วก็คุณภาพแบบนี้มีไม่กี่แห่งในโลกหนึ่งในนั้นอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะเพราะฉะนั้นจีนก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของออสเตรเลียสินค้าของออสเตรเลียที่ส่งไปที่จีนไม่เฉพาะมีแค่แร่เหล็กเท่านั้นแต่ว่าหลังๆมีแทบทุกอย่างนะคะรวมถึงไวน์แล้วก็อาหารไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวนะคะเนื่องจากชนชั้นกลางในจีนที่มากขึ้นของที่ส่งจากออสเตรเลีย45%เนี่ยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ประเทศจีนเพราะฉะนั้นเราเห็นมูลค่าการค้าขายระหว่าง2ประเทศนี้มหาศาลมากนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าออสเตรเลียไม่น่าจะกล้าหักกับจีนเพราะว่าเศรษฐกิจของตัวเองขึ้นอยู่กับจีนเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเหตุเมื่อวันปี 2018 หรือว่า 3 ปีที่ผ่านมาปรากฏจีนกับออสเตรเลียเริ่มจะแตกกันนะคะหลังจากออสเตรเลียเริ่มวิตกกับการขยายอำนาจทางการทหารของจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ประชุมสภาประชาชนแห่งชาติจีนเห็นชอบยกเลิกข้อกำหนดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งก็จะส่งผลให้ผู้นำของจีนก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงสามารถดำรงตำแหน่งได้ตลอดชีวิตซึ่งออสเตรเลียก็มองนะคะว่าเป็นความพยายามที่จะขยายอำนาจความมั่นคงให้มากขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งแน่นอนจะกระทบกับออสเตรเลียก็เริ่มไม่ไว้ใจจีนแล้วก็เริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกดขี่เรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของการที่จีนไปพยายามรุกไต้หวันนะคะหรือไม่ก็พยายามที่จะเข้าไปในทะเลจีนใต้นะคะแล้วก็ฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นในช่วงของการระบาดของวิกฤตโควิดออสเตรเลียเป็น1 ใน 14 ประเทศที่ออกมาบอกค่ะว่าจีนต้องรับผิดชอบและชดใช้ค่าเสียหายเพราะว่าปล่อยให้มีการระบาดของโควิด -19 ก็เลยทำให้จีนไม่พอใจงดนำเข้าสินค้าของออสเตรเลียหลายรายการแล้วก็มีการตั้งกำแพงสินค้าหลายประเภทการงัดข้อกับจีนตั้งแต่ปี 2018 ส่งผลทำให้ออสเตรเลียต้องหาทางเพิ่มศักยภาพทางการทหารของตัวเองในฐานะประเทศในอินโดแปซิฟิกแล้วก็รู้ดีนะคะว่าพึ่งคนอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องติดอาวุธให้กับกองทัพของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะงัดข้อกับจีนของที่สั่งไว้กับฝรั่งเศสอาจจะไม่พอนะคะเพราะว่าเป็นแค่เรือดำน้ำพลังงานดีเซลเท่านั้นเพราะฉะนั้นออสเตรเลียต้องการของที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นก็คือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์นะคะประกอบกับการสร้างเรือดำน้ำของฝรั่งเศสก็มีปัญหาขลุกขลักด้วยนะคะทำให้ออสเตรเลียตัดสินใจไม่ยากในการที่จะยกเลิกดีลซื้อเรือดำน้ำกับฝรั่งเศสนั่นเองค่ะฝรั่งเศสจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความรู้ในการสร้างเรือดำน้ำรวมถึงมีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์นะคะซึ่งก็เป็นเพียง6 ประเทศในโลกที่มีเทคโนโลยีแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับสหรัฐฝรั่งเศสยังตามหลังอยู่นะคะถ้าเราดูเอาเฉพาะสิ่งที่มีอยู่ในครอบครองขณะนี้ก็คือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์สหรัฐกินขาดเลยนะคะ72 ลำฝรั่งเศสมี16 ลำนะคะและสหรัฐยังถือเป็นประเทศแรกที่สามารถพัฒนาแล้วก็สร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ได้โดยพลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นเรือดำน้ำลำแรกของโลกคือตัวนี้ค่ะ USS Nautilus นะคะถูกปล่อยลงทะเลเมื่อวันที่22 เมษายนปี 1955 นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ออสเตรเลียรู้สึกว่ามั่นใจกว่าในการที่จะอยู่กับสหรัฐเพราะว่าสหรัฐยินยอมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เป็นความลับชั้นสูงสุดทางการทหารให้นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดไปเอากับฝรั่งเศสก็จะได้แค่เรือดำน้ำพลังงานดีเซลนะคะนอกเหนือจากเรือดำน้ำที่สหรัฐจะให้กับออสเตรเลียล่าสุดอีกสิ่งหนึ่งที่ชี้ว่าออสเตรเลียกำลังปรับยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่หลังความสัมพันธ์กับจีนแย่ลงก็คือการอนุญาตให้สหรัฐส่งทหารมาประจำการในออสเตรเลียเพิ่มมากขึ้นเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนที่พูดออกมาตรงๆเลยนะคะว่าเพื่อรับมือกับจีนที่แข็งกร้าวมากขึ้นกับออสเตรเลีย The world saw China's aggressive response when Australia led calls for an inquiry into the origins of COVID-19. And Beijing has seen over the past months that Australia will not back down and that threats of economic retaliation and pressure simply will not work. I also want to reiterate what I've said before.
the United States will not leave Australia alone on the field, or better yet, on the pitch, in the face of these pressure tactics. ดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ที่เป็นวิกฤตขณะนี้ในหมู่เพื่อนฝูงเก่ากันอย่างสหรัฐฝรั่งเศสแล้วก็สหราชอาณาจักรจะคลี่คลายอย่างไรนะคะโดยวันพรุ่งนี้ก็จะมีการเดินทางไปทำเนียบขาวของผู้นำออสเตรเลียแล้วก็อีกวัน2 วันทางฝรั่งเศสและสหรัฐก็จะมีการประชุมพูดคุยในระดับผู้นำกันค่ะพักสักครู่ช่วงหน้าไปดูเรื่องของตาลิบันกันบ้างนะคะโดยล่าสุดปรากฏว่ามีการล้มกระทรวงที่เกี่ยวกับสตรีนะคะซึ่งเคยตั้งขึ้นมาหลังจากตาลิบันหมดจากอำนาจแล้วก็มีการตั้งกระทรวงที่จะควบคุมดูแลเรื่องของการศาสนาขึ้นมาแทนแล้วก็มีการระบุด้วยนะคะว่าต่อไปผู้หญิงไม่ต้องมาทำงานแล้วยกเว้นงานบางอย่างพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามค่ะ